เราใช้ชีวิตแบบระวังตัวเราระวังตัวมากขึ้นเราก็ออกจากสังคมห่างขึ้นเราแทบไม่ได้ต่อเชื่อมอะไรกับสังคมเลยไม่อยากทานข้าวตอนนอนอ่ะจะรู้สึกว่านอนไม่หลับพยายามแบบข่มตานอนก็แบบนอนไม่หลับแต่ก็เหมือนไม่ได้อยากลุกจากเตียงมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอดนอนจนเราไม่อยากตื่นแล้วทางเดียวที่เราจะนอนได้ยาวแบบนั้นอ่ะคือเราคงต้องไม่มีชีวิตอยู่แต่ปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ข้างในแล้วบางทีถ้าผู้ป่วยเขาไม่อธิบายหรือไม่บรรยายออกมาว่าเขารู้สึกยังไงก็ไม่มีคนรู้ว่าเขาเป็นดังนั้นปัญหาซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้าอ่ะมันก็เลยเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพที่อาจจะมีคนให้ความสำคัญยังไม่เยอะเท่ากับปัญหาทางกายรู้ไหมครับว่าระหว่างที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในสังคมทำตามบทบาทหน้าที่ของตนเองและมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนฝูงและคนรอบตัวอยู่นั้นคน100คนที่เราพบปะและเดินผ่านไปมาจะมี3คนที่เป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่ารอบตัวเราอาจมีผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคนี้รายล้อมอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวสวัสดีค่ะชื่อการพลูอายุ28ปีค่ะตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับวงการแบบ Creative Marketing ค่ะผมพรชัยศรีสุนทรไทยนะครับปัจจุบันผมอายุ61ปีทำงานอยู่ที่มูลนิธิ Path to Health แล้วก็ทำงานอยู่ที่อีกที่หนึ่งซึ่งเป็นบริษัทเอกชนนะครับมันจะเริ่มจากรู้สึกไม่ค่อยอยากทำอะไรไม่ค่อยอยากออกไปเจอใครรู้สึกอยากอยู่คนเดียวมากกว่าเหมือนอยู่กับตัวเองคนเดียวในห้องนานมากๆเกือบทั้งวันไม่อยากแบบออกไปทานอะไรหรือเจอใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จนวันหนึ่งก็รู้สึกแบบรู้ว่ารู้สึกไม่ดีอะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเรียกความรู้สึกนี้ว่าอะไรแล้วมันก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่มีปีมีขุยมีเหตุผลก็คือแบบร้องเยอะมากๆรู้แค่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆแต่เราแบบออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ตอนนั้นผมอายุอยู่ประมาณ53ที่เริ่มเป็นนะครับมีเพื่อนเป็นหมอนะฮะเขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราปกติเป็นคนเดินเร็วปกติเป็นคนพูดเร็วนะฮะอยู่ๆเราก็พูดช้าลงอยู่ๆเราก็เดินก้มหน้าแล้วก็เดินไม่ไหวบอกเฮ้ยปกติพี่เดินเร็วพี่มีความผิดปกติแล้วนะผมสงสัยพี่จะเป็นโรคซึมเศร้าสาเหตุการเกิดของโรคซึมเศร้าในผู้ป่วยแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับบริบททางสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมสภาพแวดล้อมสภาพจิตใจเรื่องราวในชีวิตที่แต่ละคนประสบพบเจอหรือแม้แต่กรรมพันธุ์ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ฐานะแบบไหนก็มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ตอนนั้นเนี่ยไม่เคยคิดว่าในครอบครัวตัวเองเนี่ยอยู่ๆจะมีหนี้สินเกิดขึ้นจากทางธุรกิจแล้วเราต้องเข้าไปรับผิดชอบปัญหาเข้ามาเยอะแยะไปหมดรู้สึกเราเหนื่อยมากเลยแต่เรามีความรู้สึกว่าตอนนี้เราประสบปัญหาในเรื่องของครอบครัวที่จะต้องดูแลครอบครัวด้วยต้องอะไรด้วยมันเริ่มจากมีช่วงหนึ่งที่ออกจากงานค่ะพอต้องการมาพักแบบเกี่ยวกับคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นแต่ว่าพอว่างงานได้ประมาณ2เดือนคิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะออกไปหางานก็พอเรามาพักอยู่ที่บ้านแล้วการหางานมันใช้เวลานานกว่าที่เราคิดเราก็เริ่มรู้สึกว่าคนอื่นคิดว่าเราไม่เก่งหรือเปล่าเลยไม่มาจ้างเราหรือว่าไม่มาเรียกเราไปสัมภาษณ์สักทีนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่รู้สึกว่าไม่รู้สึกไม่มีความสุขค่ะเราอยู่คณะพยาบาลเราดูแลเด็กอุดมศึกษาเราก็พบว่าเฮ้ยเด็กอุดมศึกษาก็มีภาวะซึมเศร้าเนาะมีอาการฆ่าตัวตายเราก็เลยพยายามที่จะไปศึกษาดูปรากฏว่าเด็กก็เป็นตั้งแต่มัธยมเข้าไปดูแลเด็กในมัธยม
ปรากฏว่าพอเราได้เข้าไปดูแลเด็กมัธยมจริงๆและหลายๆเคสเลยนะคะที่บอกกับเราว่าเขาเริ่มมีอาการซึมเศร้าและมีความคิดอยากตายตั้งแต่เขาอยู่ป .5 เพราะฉะนั้นเราก็เลยมานั่งดูว่าเฮ้ยไม่ได้ละเด็กและเยาวชนกำลังถูกอาการของซึมเศร้าเนี่ยมันคุกคามแล้วมันก็บั่นทอนทำให้ศักยภาพเขาเนี่ยที่เขามีแทนที่จะเรียนได้ดีมันก็ถูกฉุดรั้งทำให้เรียนไม่ดีทำงานหรือสัมพันธภาพกับเพื่อนก็แย่ลงไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หากดูจากสถิติเมื่อเทียบกันแล้วเพศหญิงมีอัตราการเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าเพศชายสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นจากปัจจัยทางกายภาพที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ไปจนถึงสภาพสังคมและความคาดหวังที่เพศหญิงต้องเผชิญและแบกรับเอาไว้ ชื่อนุชค่ะปีนี้อายุ39ไม่ได้มีตรงไหนที่ทำให้นุชคิดว่าจะเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดกับตัวเองเราได้ยินคำนี้มาเราก็รู้แหละว่ามันมีคำนี้อยู่แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดกับเราหลังจากที่เราคลอดลูกเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าฮอร์โมนเรามัน drop ร่างกายและจิตใจมันเปลี่ยนแปลงหนักหนาอยู่แล้วแต่มันมีปัจจัยภายนอกที่เยอะกว่านั้นคือทั้งเรื่องของการอดนอนทั้งเรื่องของความเจ็บปวดเจ็บแผลบางคนผ่าคลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะร่างกายไม่ได้พักฟื้นการให้นมบางคนมันก็ไม่ได้ราบรื่นนะเนาะหรือว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับคุณแม่ของคุณแม่คนอื่นๆในยุคปัจจุบันก็จะมีโซเชียลที่เราเห็นบางทีเราเห็นการเลี้ยงลูกของเขาทำไมมันดีจังเลยทำไมเราทำไม่ได้แบบนั้นมีความเปรียบเทียบมากมายมันก็เกิดความรู้สึกผิดความเครียดความกดดันอย่างบางคนลูกคนแรกเราไม่รู้อะไรเลยเราต้องรับผิดชอบเด็กทารกคนนี้ให้ได้อะไรเงี้ยก็มันเป็นเรื่องยากนะแล้วเป็นเรื่องหนักหนาสาหัสพอสมควรไม่อยากให้มีใครมาปลุกให้เราขึ้นไปให้นมไม่อยากให้มีใครมาปลุกให้เราไปเลี้ยงลูกอ่ะแล้วทางเดียวที่เราจะนอนได้ยาวแบบนั้นอ่ะคือเราคงต้องไม่มีชีวิตอยู่เรารู้ว่ามันไม่ใช่เราที่คิดแบบนั้นมันไม่ใช่เราพาร์ทปกติอะถ้าเราดูสภาพทั่วไปของความหลากหลายในสังคมเนี่ยเรามีความหลากหลายหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นทางเศรษฐกิจแต่ละคนฐานะทางเศรษฐกิจไม่เหมือนกันบริบททางสังคมที่แตกต่างกันเขาเผชิญปัญหาที่หลากหลายที่แตกต่างกันดังนั้นความหลากหลายทางด้านทั้งสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ไม่ว่าโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานเกิดความกดดันทั้งที่ทำงานเกิดความกดดันทั้งคนรอบข้างก็ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าได้หากเป็นเมื่อก่อนผู้ป่วยโรคซึมเศร้าอาจโดนเหมารวมว่าเป็นโรคจิตเป็นบ้าหรือเป็นโรคประสาทแต่ในปัจจุบันโรคซึมเศร้าได้รับความสนใจและถูกพูดถึงในสังคมมากขึ้นการที่เรามีคนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักเป็นโรคซึมเศร้าไม่ใช่เรื่องผิดปกติอีกต่อไปแม้ว่าโรคซึมเศร้าจะได้รับความสนใจแต่ความเข้าใจต่อโรคนี้ของแต่ละคนก็อาจไม่เท่ากันความเข้าใจผิดอาจจะอันที่หนึ่งซึมเศร้าแล้วเป็นคนบ้าหรือเปล่าชอบอาละวาดชอบฆ่าตัวตายชอบไปฆ่าคนอื่นหรือเปล่าถ้าเรามองนะจริงๆซึมเศร้าเหมือนโรคทางร่างกายธรรมดาเลยเบาหวานความดันโรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราสังเกตเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าโรคเบาหวานก็ต้องกินยาเพื่อควบคุมอาการเบาหวานเนาะไม่ให้น้ำตาลขึ้นเยอะนะคะเพราะว่าพอน้ำตาลขึ้นเยอะก็อาจจะมีอาการต้องเข้าโรงพยาบาลโรคทางด้านจิตใจก็เหมือนกันซึมเศร้าก็เหมือนกันอาจจะมีสารเคมีในสมองที่มันเสียสมดุลไปเราก็ทานยาเพื่อให้มันได้สมดุลเราก็จะเหมือนคนปกติใช้ชีวิตได้ปกติอะค่ะอาการหลักๆของโรคซึมเศร้าเลยก็จะมีอาการทางด้านจิตอาการทางด้านพฤติกรรมแล้วก็อาการทางด้านกายภาพอาการทางจิตที่เราจะเห็นบ่อยๆเลยเวลาคนซึมเศร้าเขามักจะบ่นเบื่อจังเลยไม่อยากมีชีวิตอยู่ทำไมมันเบื่ออย่างเงี้ยเหนื่อยหน่ายแล้วทำไมชีวิตมันถึงโดดเดี่ยวอย่างเงี้ยผมไม่ได้บ้า5 ปีที่ผ่านมาผมทำประโยชน์เยอะแยะเลยผมยังคิดโครงการได้ผมยังทำประโยชน์โครงการต่างๆได้เหมือนปกติเลยแม้ว่าโรคซึมเศร้านั้นสามารถรักษาให้หายได้แต่ด้วยขั้นตอนการรักษาที่ต้องใช้เวลามีความละเอียดอ่อนต้องการความร่วมมือจากคนรอบข้างบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลนรวมถึงค่ารักษาที่ค่อนข้างสูงทำให้ผู้ป่วยจำนวนมากเข้าไม่ถึงการรักษาได้เต็มที่หรือแม้มีผู้ป่วยที่เข้าถึงการรักษาได้ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ไม่ประสบความสำเร็จในการรักษานอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยที่มีอาการเข้าข่ายของโรคนี้และไม่เข้ารับการรักษาอีกเป็นจำนวนมากที่แรกที่เราตัดสินใจไปหาคือเขาเรียกว่า counseling counseling ก็คือการพูดคุยกับนักจิตวิทยาเนี่ยแหละมันจะเป็นแค่การคุยอย่างเดียวโดยไม่มีการจ่ายยาเรารู้สึกไม่คลิกกับคนที่เราคุยด้วยมันทำให้พอเราแบบไม่ได้เปิดใจได้อย่างเต็มที่อ่ะเราก็จะไม่สามารถแบบดึงสิ่งที่มันแบบค้างคาอยู่ในจิตใจเราออกมาได้จริงๆเราเลยตัดสินใจไปหาจ
จิตแพทย์ที่โรงพยาบาลหลังจากคุยไปสักพักเขาก็จะบอกว่าให้ลองเป็นยาตัวนี้ดูซึ่งยาแต่ละตัวก็จะให้ผลกับคนไข้ไม่เหมือนกันตอนนี้เราได้โดสที่โอเคกับเราแล้วก็ทานยามาประมาณ2 ปีแล้วค่ะผมว่าคนผู้ป่วยซึมเศร้าที่กินยาทุกคนเคยแอบหยุดยาผมแอบหยุดยาตั้ง 3-4 ครั้งทุกครั้งที่หยุดยาตื่นมาเหมือนซอมบี้เลยวันแรกหยุดยาแล้วมีความสุขวันที่2มีความสุขไม่เกิน 3-4 วันเนี่ยอาการมันกลับและหนักกว่าเก่าเราต้องมาเริ่มต้นใหม่เพราะนั้นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยที่แอบหยุดยาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่าไปหยุดทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาได้เพราะเรามีที่เรียกว่าอะไรนะชาวบ้านอาจจะเรียก30 บาทอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันคือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือ universal coverage เนาะสามารถเข้าถึงบริการได้ถ้าเกิดเป็นสิทธิ์30 บาทนะคะหรือหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราไปโรงพยาบาลที่มีจิตเวชหรือมีจิตแพทย์อยู่ก็สามารถเข้าถึงได้เลยถ้าเราดูจากสถิติของกรมสุขภาพจิตเขาบอกว่าประชากรไทยเนี่ยค่ะประมาณ67 ล้านคนเนี่ยมีถึงตั้ง 1.5 ล้านคนที่เป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าแต่ก็น่าสนใจว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนของผู้ป่วยที่ได้รับการบันทึกเพราะว่าเขาไปพบแพทย์แต่ก็มีผู้ป่วยซึมเศร้าหรือผู้ที่มีภาวะซึมเศร้ายังไม่เป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่าไม่ได้เข้าไปพบแพทย์รับการรักษาดังนั้นจริงๆแล้วตัวเลขจริงๆมันอาจจะมากกว่า 1.5 ล้านคนก็ได้ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องของภาวะที่เป็นเชิงสุขภาพแฝงทางสุขภาพจิตอะค่ะสารเคมีในสมองที่ผิดปกติทำให้อารมณ์ความคิดและพฤติกรรมของผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเปลี่ยนไปส่งผลให้การใช้ชีวิตของผู้ป่วยคนรอบข้างและสังคมได้รับผลกระทบแม้ว่าจะไม่ได้เผชิญกับภาวะซึมเศร้าโดยตรงก็ตามช่วงก่อนเนาะเราไม่ได้คาดหวังว่าคนใกล้ตัวเราจะเป็นตอนนี้ก็ยังปรับไม่ได้นะ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องยากเนาะเพราะมันเป็นเรื่องอารมณ์เนาะบางทีอารมณ์ไม่ดีใส่กันอย่างเงี้ยแบบโหจะให้เราแบบเฉยแบบไม่รู้สึกอะไรเลยมันก็คงไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องค่อยๆแบบจัดการกับอารมณ์ตัวเองตอนแรกครอบครัวนี่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องโรคซึมเศร้าเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าโรคซึมเศร้ามันจะหนักขนาดนี้เหรอมันก็แค่เศร้าธรรมดามั้งดูเหมือนเขาจะเครียดมากเวลาเราเข้าบ้านพวกเขาจะอยู่กันนิ่งๆพวกเขาจะแบบไม่พูดไม่คุยกันเลยเพราะกลัวแบบพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามากระเทือนใจเราจนทั้งวันหนึ่งเราแบบตกลงเป็นอะไรกันคือขอให้ทำตัวเป็นปกติได้ไหมอย่าคิดว่าเราเป็นคนที่สร้างปัญหาให้เขาอีกเลยเราก็คือเรากำลังรักษาอยู่เดี๋ยวเราก็หายเดี๋ยวเราหายแล้วเราก็มาอยู่กันปกติตอนนั้นเราก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้เนาะพอเราค่อยๆแบบรู้มากขึ้นเรื่อยๆเราก็พยายามแบบอยากจะลองเรียนรู้ดูว่าคนที่เขาเจอโรคเป็นแบบเนี้ยมันต้องเราซัพพอร์ตเขายังไงได้บ้างเราช่วยเขายังไงได้บ้างเนี่ยครับผู้ที่ไม่เคยประสบภาวะซึมเศร้าด้วยตัวเองคงจินตนาการอารมณ์ความรู้สึกของผู้ป่วยโรคนี้ได้ยากเราเป็นคนที่เวลาเราแบบเสียใจหรือเศร้าเราไม่อยากให้คนอื่นต้องมาแบบเทคเนกาทีฟเอเนอร์จีจากเราด้วยก็ใจนึงก็รู้สึกแบบเกรงใจทั้งเพื่อนๆทั้งคนรอบข้างด้วยอย่างตอนนั้นที่เป็นคือก็ไม่ได้แบบบอกใครเยอะว่าเราเป็นตรงนี้นะเพราะเราก็ไม่ได้อยากให้เขามาเป็นห่วงคุณแม่ของนุชก็คือคุณยายของลูกเนี่ยเขาช่วยดูแลทุกอย่างเต็มที่เลยแต่ว่าในเรื่องของความเข้าใจเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจว่าเราเป็นอะไรเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเราไม่มีความสุขล่ะเนี่ยเขามีหลานเขาน่ารักเขามีความสุขจะตายอะไรเงี้ยเขาไม่เข้าใจเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาส่วนสามีเนี่ยค่ะสามีเข้าใจแรกๆเขาก็อาจจะมีงงแต่ว่าพอดีคุณหมอจิตแพทย์อะค่ะเขาให้เรียกสามีเขาไปคุยด้วยสามีหลังจากนั้นก็คือเข้าใจแล้วเขาก็ช่วยเราเลี้ยงลูกได้มากแค่เราสื่อสารและปฏิบัติกับผู้ป่วยอย่างเข้าใจธรรมชาติของโรครับฟังอย่างลึกซึ้งเปิดใจไม่ชี้นำไม่ตัดสินไม่มีอคติใดๆและสร้างความมั่นใจให้ผู้ป่วยไม่รู้สึกโดดเดี่ยวก็เป็นหนทางง่ายๆที่จะทำให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าไม่รู้สึกแปลกแยกมีกำลังใจและกลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้การฟังอย่างลึกซึ้งคือการเปิดใจรับฟังแล้วเปิดใจรับฟังอย่างไม่มีอคติแล้วก็อย่างไม่ตัดสินใช้สมาธิตั้งสติรับฟังเขาแล้วก็รับฟังทุกสิ่งที่เขาพูดแต่ขณะที่เรารับฟังเนี่ยเราจะไม่ไปพูดแทรกเราจะไม่ไปพูดแบบขัดจังหวะเราจะไม่ไปพูดในลักษณะที่ว่าให้คำแนะนำ
เราฟังเขาให้เขาได้ระบาย ให้เขาได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวแล้วขณะเดียวกันแม้ตัวเราฟังเองเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปเผลอใจในลักษณะที่ว่ามีอารมณ์ร่วมไปกับเขาพอเรามีอารมณ์ร่วมไปกับเขาอ่ะเรามักจะเสนอความเห็นเรามักจะเสนอทางออกจนกระทั่งเราไปก้าวข้ามความเป็นบุคคลของเขาในการที่เขาอยากที่จะเล่าเรื่องราวของเขาเมื่อเป็นโรคที่ไม่แสดงออกทางร่างกายสิ่งที่เราทำได้ในฐานะคนใกล้ชิดหรืออยู่กับผู้ป่วยคือการสังเกตถ้อยคำและพฤติกรรมของผู้ป่วยหรือผู้ที่มีแนวโน้มจะเป็นโรคนี้แม้ว่าจะเป็นเพียงการบ่นการเล่าหรือพูดเปรยๆก็ตามงานวิจัยที่ทำก็คือเก็บข้อมูลกับผู้ป่วยซึมเศร้าที่เขาเขียนแสดงบรรยายความรู้สึกหรืออารมณ์หรือประสบการณ์ที่เขาผ่านมาในช่วงที่เขาเป็นซึมเศร้าผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างเช่น Facebook หรือว่าพวกเว็บบล็อกต่างๆเมื่อไหร่จะหลุดออกมาจากแบบหลุมดำนี้สักทีทำไมรู้สึกดิ่งรู้สึกตกนรกหลายคนพูดเลยแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดมาโดยตรงเนาะแต่ว่าเขาก็เขียนบรรยายความรู้สึกของเขาเวลาเขาแชร์ประสบการณ์โรคซึมเศร้าอะค่ะก็จะบอกว่าทำไมเขารู้สึกว่างเปล่าทำไมความรู้สึกนี้มันชาเหลือเกินทำไมความรู้สึกนี้มันวนลูปไม่เลิกสักทีเปรียบตัวเองเป็นขยะไร้ค่าไม่มีความหมายการวิจัยเนี่ยบางครั้งเราอาจจะทำได้แค่จุดหนึ่งมันอาจจะต้องมีการทำงานวิจัยที่ลึกซึ้งแล้วก็ควรที่จะมีงานวิจัยในลักษณะที่บูรณาการในลักษณะร่วมกับงานทางด้านการแพทย์งานทางด้านของจิตเวชงานทางด้านของสาธารณสุขดังนั้นการทำงานบูรณาการวิจัยให้มีองค์ความรู้ที่เข้มแข็งเพื่อนำไปเสนอเป็นนโยบายในการที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลผู้ป่วยหรือผู้ที่มีภาวะที่เป็นโรคทางอารมณ์แบบนี้อย่างเช่นถ้าเราเป็นโรคทางกายอย่างนี้ค่ะเราก็สามารถลาป่วยได้แต่มันยังไม่เคยมีการบอกว่าโรคทางจิตหรือโรคทางอารมณ์แบบนี้เราลาป่วยได้ตรงนี้มันยังไม่มีจริงๆแล้วก็ยังไม่มีคนตระหนักในเรื่องนี้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่เราต้องการเหมือนกันหากเรามองว่าร่างกายของคนน่ะมันมีทั้งกายและใจทำไมใจเราถึงไม่ได้รับการดูแลล่ะหลายๆภาคส่วนมีการเริ่มก่อตั้งองค์กรกลุ่มกิจกรรมและช่องทางสำหรับแบ่งปันประสบการณ์เพื่อเยียวยาจิตใจให้คำปรึกษาให้กำลังใจและมอบพลังบวกให้กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าหลังจากที่เป็นแล้วเนี่ยคุณหมอแนะนำให้เขียนระบายออกมาว่าตัวเองมีความทุกข์ใจอะไรแต่แล้วก็เอาไปให้หัวหน้าดูบอกเฮ้ยแกมันดีนะแกลองเอาลงใส่ Facebook ดูเดี๋ยวเผื่อมีคนอ่านแล้วเป็นประโยชน์กับเขาก็เลยลงไปก็เลยคิดว่าอย่างนี้เราเปิดเป็นเพจเลยดีกว่าตอนนี้ก็คือเปิดเป็นเพจนะคะเป็นที่ปรึกษาด้านการนอนสำหรับเด็กทารกนะคะชื่อเพจ Little Big Dream Sleep Consulting ค่ะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เกิดซึมเศร้าหลังคลอดอดนอนเป็นหนึ่งในนั้นการได้สอนให้ลูกนอนได้นอนนานขึ้นมันทำให้เราได้พักมีช่วงพักจะสัก 4-5-6 ชั่วโมงกลางคืนก็ยังดีนี่มันจะทำให้คุณภาพชีวิตในการเลี้ยงลูกเราดีขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นซึมเศร้าหลังคลอดหรือไม่ก็ตาม My name is Hamish McGoffin. I'm the founder of the Pranaya and Arthur McGoffin Foundation, a foundation that is set up to help families that are suffering through maternal mental health problems.What we're spending a lot of our time doing now is setting up group support, peer mentor support. There's a lack of medically trained professionals, so we're looking at best practices overseas and trying to bring that to Thailand. In the meantime, it's been shown that by discussing with other mums, discussing with people that have lived experience, that have been through PPD themselves, getting a group of mums,no more than 10 to sit down to learn about postpartum depression and other maternal mental health illnesses and just discussing the issues that they're going through. So making them feel that they're not alone. This is an issue that is finally starting to be addressed properly. It's a stepping stone, and so by getting more people, more organizations on board here in Thailand, then we can work collectively to address the different areas. สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงรวินพรสัพพานุเคราะห์ชื่อเล่นชื่อผิงอันนะคะหนูก็ปีนี้อายุ14ปีนะคะแล้วก็ทำโครงการ Educate ค่ะซึ่งโครงการนี้หนูก็ทำร่วมกับเพื่อนอีก2คนก็คืออินดี้แล้วก็พิมอายุเท่ากันชั้นเดียวกันค่ะอินดี้เขาศึกษาเรื่องจิตวิทยาก็เลยมีข้อมูลค่อนข้างเยอะแล้วก็สนใจมาแชร์กันแล้วก็พบว่าจุดร่วมของทุกโลกเนี่ยก็คือความเครียดแล้วก็เลยหันมาสนใจเรื่องความเครียดค่ะแล้วก็แบบพอเราเห็นคนรอบๆตัวเรามีความเครียดมากเนี่ยค่ะก็เลย
ยิ่งสนใจเข้าไปใหญ่ค่ะแต่ในช่วงวัยเนี่ยก็จะเผชิญความเครียดที่แตกต่างกันอย่างเช่นเป็นนักเรียนเนี่ยก็แน่นอนว่าเรื่องการเรียนเรื่องเกรดสอบเข้าอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติที่ผู้ใหญ่เขาจะบอกเราว่าแบบโตแล้วก็เดี๋ยวก็เครียดกว่านี้อีกแต่ว่าหนูคิดว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรจะทำความเข้าใจเด็กด้วยว่าแบบบางทีแล้วเด็กๆเนี่ยก็มีความเครียดในตามช่วงวัยของตัวเองแล้วด้วยอายุแค่นั้นก็เขาอาจจะรับได้ไม่เท่าผู้ใหญ่สิ่งที่เราทำก็คืออบรมเพื่อนๆชุดหนึ่งให้มีความรู้มากพอที่จะสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆคนอื่นแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยค่ะเทอมที่2เราก็เลยคิดว่าจะทำต่อในเป้าหมายที่กลุ่มเป้าหมายที่ไกลกว่านี้เราก็เลยจัดเป็นคล้ายๆเวิร์กช็อปแทนค่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยคลายเครียดแบบในระยะยาวได้แต่ว่าในระยะสั้นนะตรงนั้นที่เขาใช้เวลาอยู่กับเราเขาก็ได้ผ่อนคลายแล้วก็แบบทำให้วันของเขาสดใสขึ้นตอนนี้ในกรมสุขภาพจิตสำรวจนะคะปี 64 เนี่ยประมาณ 50% เลยนะที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นซึมเศร้าแล้วก็ 40 กว่า%เลยที่มีความเครียดสะสมอยู่แล้วก็เครียดอยู่เรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าวัยรุ่นตอนนี้ก็อาจจะมีประมาณสัก10 กว่า% ที่เข้าสู่การเป็นโรคซึมเศร้าและในจำนวนเนี้ยแค่ประมาณครึ่งหนึ่งเองที่เข้าสู่ระบบการรักษาได้เดี๋ยวนี้ก็จะมีออนไลน์คาสลิ่งอะไรเนาะที่เราสามารถเข้าถึงได้หรือสายด่วนต่างๆของกรมสุขภาพจิตอะไรพวกนี้เขาก็จะมีคนที่คอยรับโทรศัพท์คอยรับฟังพวกเราอย่างน้อยๆเราจะได้บ่นได้ระบายออกไปหรือถ้ามีความคิดฆ่าตัวตายก็จะมีสมาคมเอกชนเยอะแยะมากมายเลยสมาคมสมาริตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาสามารถที่จะออนคอลกับเราอยู่ได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าถึงสิ่งเหล่านี้เริ่มต้นมีอาการซึมเศร้าอ่ะมันไม่มีใครรู้ตัวเองหรอกว่าเราน่าจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ทุกคนเขาก็จะคิดว่าโอเคนี่คือความเครียดแต่ว่าวันไหนที่เราเริ่มรู้สึกว่ามันเครียดจนแบบทนไม่ไหวแล้วก็ความจริงอยากจะบอกว่าการเก็บไว้คนเดียวอ่ะเป็นสิ่งที่แย่มากๆทำไมแค่นี้ต้องร้องไห้แล้วเลี้ยงเด็กต้องแข็งแรงต้องเข้มแข็งแค่นี้อ่อนแอไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคำพวกนี้มันทำให้คนเป็นแม่รู้สึกว่าเขาร้องไห้ไม่ได้เขาล้มเหลวไม่ได้เขาอ่อนแอไม่ได้อย่างแรกเลยคือยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นและขอความช่วยเหลืออย่าเก็บไว้เพราะว่าพอเก็บไว้ปั๊บเนี่ยค่ะมันสะสมไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเราไม่อยากให้มันไปถึงจุดที่เราไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วหรือว่าจุดที่เราไปถึงขั้นทำร้ายลูกด้วยความไม่ได้ตั้งใจถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันจะเลวร้ายเกินไปคนใกล้ชิดก็ควรจะมีวิธีการพูดวิธีการซัพพอร์ตเขาให้มันถูกต้องให้มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้อะไรแบบนี้ค่ะจริงๆมันก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่มีโอกาสที่จะมีอาการเกิดขึ้นมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้นั้นอยากให้เราสังเกตตัวเราเป็นเบื้องต้นแล้วก็ไม่ต้องไปอายหรือรู้สึกไม่ดีถ้าเราจะต้องพบผู้เชี่ยวชาญบ้างต้องท่องเอาไว้ว่าเจอเร็วจบเร็วซึมเศร้ารักษาได้ไม่ว่าจะเป็นโรคหรือการต่อสู้มันต้องใช้ใจจริงๆเข้าไปต่อสู้กับมันเพราะนั้นผมก็เลยหาทุกวิธีทางที่จะต้องรักษาตัวเองให้ได้เราต้องหลุดจากหุบเหวนี้ให้ได้ไม่มีใครเป็นโรคซึมเศร้า24 ชั่วโมงครับผมยืนยันเลยเพราะผมเป็นมาแล้ว5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นพอผมมีจุดโฟกัสอย่างอื่นเดี๋ยวผมก็อาจจะลืมได้ผมก็ใช้ชีวิตได้ปกติเพราะนั้นเราอยู่กันได้อย่างสันติสิ่งสำคัญที่เราต้องพยายามช่วยกันในสังคมไม่มีอคติต่อคนที่เป็นโรคทางอารมณ์แบบนี้เพราะเขาไม่ได้อยากเป็นไม่มีใครอยากเป็นโรคหรือโรคทางกายก็ไม่มีใครอยากเป็นแต่เป็นเพราะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นก็ต้องดูแลกันแล้วก็ทำความเข้าใจน่าจะเป็นทางออกแล้วคนรอบข้างเนี่ยแหละต้องคอยสังเกตและดูแลสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยซึมเศร้าทุกคนนะคะก็คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มีใครอยู่ข้างคุณหรือว่าคุณโดดเดี่ยวเวิ้งว้างเสียเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราเชื่อว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมองไปรอบๆเนี่ยยังมีคนที่พร้อมจะซัพพอร์ตคุณแล้วก็คอยช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะคะการหาความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำได้ในทุกวันเนี่ยความสุขล้วนอยู่รอบตัวเราอยู่ที่ว่าเราจะหามันเจอหรือเปล่าค่ะถ้าเราเป็นหวัดก็รักษาด้วยการกินยาถ้าแขนขาหักเราก็รักษาด้วยการใส่เฝือกเพราะการเจ็บป่วยทั้งร่างกายเราสังเกตอาการได้ง่ายและสามารถรักษาได้อย่างตรงจุดแล้วความเจ็บป่วยทางจิตใจที่เรามองไม่เห็นอย่างโรคซึมเศร้าล่ะถึงแม้เราจะรับรู้ได้แต่เราจะรักษายังไงเราจะคิดว่าการรักษาโรคซึมเศร้าเป็นหน้าที่ของนักจิตบำบัดและจิตแพทย์เท่านั้น
แต่ความจริงแล้วเราทุกคนสามารถช่วยกันสังเกตคนรอบๆตัวในเบื้องต้นก่อนว่าเขามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปหรือไม่ เช่น ไม่ค่อยร่าเริงเก็บเนื้อเก็บตัวร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ หรือแม้กระทั่งรู้สึกได้ถึงความขมุกขมัวที่ก่อตัวเป็นเมฆทมึนบดบังความสดใสที่เขาเคยมี นั่นคือสัญญาณเตือนให้เราทราบว่าสิ่งผิดปกติในจิตใจกำลังเกิดขึ้นแล้วการพูดคุยไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบก่อนที่เขาจะดำดิ่งลงไปในหุบเหวของจิตใจตัวเองเหมือนการโยนชูชีพให้คนตกน้ำได้คว้าไว้และการฟังคือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยขจัดเมฆดำออกไปจากจิตใจในเบื้องต้นแม้เราอาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้ทั้งหมดแต่เราก็สามารถช่วยให้พวกเขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวในโลกภายนอกอันโหดร้ายและโลกภายในที่แสนจะทึบทึบ